2 วิธีการตั้งค่าขนาด output size ที่จะทำให้งาน 3D ของคุณเหมือนรูปถ่ายมากยิ่งขึ้นมีวิธีการยังไงบ้างไปดูกันได้เลยนะคะทีนี้เดี๋ยวมาตั้งค่ากันนะคะก็ก่อนอื่นให้เราทำการสร้างโมเดลจัดแสงอะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตั้งกล้องให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาตั้งค่าพวกขนาดสเกลของเฟรมกันนะคะก่อนอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวกดชิปบวก F ที่คีย์บอร์ดนะคะเพื่อเป็นการล็อกสเกลเรนเดอร์นะคะเมื่อภาพมันออกมาเนี่ยมันก็จะอยู่ในเฟรมที่เรากำหนดไว้นะคะหลังจากนั้นนะกด F10 ได้เลยแล้วก็มาที่ Common นะคะตรง Output Size ตรงนี้โดยปกติเนี่ยเขาก็จะใส่เป็น Custom มาให้เราแล้วเราก็สามารถปรับเลื่อนสเกลที่ขนาดที่เราต้องการได้เลยนะคะหรือว่าจะกดที่ตรงนี้ก็ได้มันก็จะเป็นสเกลสัดส่วนที่เขาตั้งค่ามาให้นะแล้วทีนี้นะคะตรงนี้นะคะ Image Aspect ตรงนี้นะคะให้ใส่เป็นจุด75ไปเลยเราจะทำเป็นแนวตั้งนะคะมันจะคาดเคลื่อนนิดนึงนะคะจุด75สักประมาณนี้หลังจากนั้นกดล็อกได้เลยแล้วก็เราก็สามารถเพิ่มเติมตัวขนาดภาพเนี้ยให้เล็กให้ใหญ่ตามที่เราต้องการได้เลยเดี๋ยวมันจะปรับตามกันไปนะคะอันนี้ก็จะได้เป็นแนวตั้งนะคะแบบง่ายๆนะจริงๆมีสัดส่วนที่เยอะกว่านี้นะคะแต่เนี้ยจะเป็นสัดส่วนที่ใช้บ่อยๆนะคะเป็นแนวตั้งที่เหมือนรูปถ่ายจริงๆนะคะก็ถ้าเป็นแนวตั้งแบบนี้แล้วสังเกตนะคะเราก็จะเห็นตั้งแต่พื้นนะคะจนถึงฝ้าเลยก็เวลาใช้งานเราก็เลือกดูว่าเราต้องการที่จะพรีเซนต์ยังไงนะคะมันจะได้สัดส่วนตามที่เราต้องการจะพรีเซนต์นั่นเองเดี๋ยวมาในสัดส่วนของแนวนอนกันบ้างนะคะก็เดี๋ยวเปลี่ยนจากตรง Output Size Custom ตรงนี้นะคะคลิกได้เลยให้เรามาใช้ HDTV ตรงนี้ได้เลยแล้วก็เราก็ปรับเลือกสเกลได้เลยนะคะหรือว่าจะเพิ่มหรือลดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะมันจะเป็นสัดส่วนที่เขาตั้งค่ามาให้นะก็คลิกได้เลยแล้วก็เรนเดอร์ได้เลยนะคะนี่คือภาพที่เรนเดอร์นะคะก็จะสังเกตว่ามันก็จะได้ในสัดส่วนที่เป็นแนวยาวนะคะแล้วก็ห้องเนี่ยมันก็จะได้ดูกว้างมากขึ้นแต่ข้อเสียก็คือมันก็จะไม่เห็นจากพื้นจนถึงฝ้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกใช้เนี่ยเราก็เลือกใช้ตามที่เราต้องการจะพรีเซนต์นะคะให้เหมาะสมกับตัวรูปห้องด้วยนะ